ขอแสดงความเสียใจอีก1เชือกนะครับพบอีก1เชือกนะครับซากช้างพิกัดอยู่ตรงข้ามกับโรงแรม10แสนนะครับพบอีก1เชือกนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของช้างด้วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเชือกไหนนะครับทั้ง2เชือกเลยนะครับที่พบก่อนหน้านี้นะครับเชือกนี้เป็นมาพบที่หลังนะครับขอแสดงความเสียใจกับทางเจ้าของช้างนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นช้างเชือกไหนนะครับเห็นซากช้างนะครับมาติดอยู่กับต้นไม้นะครับบริเวณใกล้ๆกับปางช้างแม่แตงนะครับเชือกนี้นะครับก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมีต้นไม้ทับอยู่นะครับแล้วก็เห็นแค่ด้านหลังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเราเองก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นช้างเชือกไหนอะไรยังไงนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับทางเจ้าของช้างด้วยนะครับเราก็มาตามหาช้างบนดอยกันนะครับช้างที่หายไปเราเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าหายไปกันทั้งหมดกี่เชือกก็อยากให้เจอน้องช้างนะครับแล้วก็พาน้องช้างกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเดี๋ยวรอพิกัดแผนที่นะครับจากคุณพัดนะครับจะส่งพิกัดมาให้กับเรานะครับเราก็จะได้ตามหาน้องช้างตามพิกัดเรามากันทั้งหมด6คนนะครับทีมงานควานช้างปางช้างแม่แตงนะครับเดี๋ยวก็จะมีพี่ๆทีมงานนะครับทางพัทรฟาร์มมาสมทบด้วยนะครับช่วยกันตามหานะครับก็อยากให้น้องปลอดภัยนะครับแล้วก็อยากจะพาน้องกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเราเองก็จะช่วยกันตามหาน้องนะครับพยายามตามหาน้องให้เจอฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับทีมงานควานช้างปางช้างแม่แตงนะครับสวัสดีครับ